สวัสดีครับผมแป๊ะชินดงครับเย้ yeah! วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนลิฟนะครับเพลงแป๊ะอย่าร้องนะครับของพี่ซิลลี่ฟูลนะครับเพลงนี้ก็ลิฟเนี่ยจะเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเล่นตั้งแต่อินโทรแล้วก็ท่อนฮุกด้วยนะครับจะเล่นนะครับเพลงนี้ตั้งสายนะครับตามสไตล์ซิลลี่ฟูลเลยก็คือลดสายลงครึ่งเสียงทุกสาย E flat นะครับแล้วก็ตั้งสายบทต่ำลงไปอีกหนึ่งเสียงก็กลายเป็น C sharp นะครับสไตล์พี่เขาเลยนะครับน่าจะนะครับคราวนี้ท่อนลิฟหลักๆของเพลงจะเล่นประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับจะเล่นผมเล่นให้มันง่ายๆคือผมจะเล่นลักษณะเป็นคอร์ดหมดเลยนะครับตอนแรกนะครับเล่นที่ช่อง3นะครับดูรูทสาย5ไว้นะครับก็เล่นเป็น power chord ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือจะเป็น power chord C นะครับนิ้วชี้อยู่ที่สาย5ช่องที่3แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สาย4ช่องที่5นะครับเป็น C สไลด์ไปดีนะครับก็คือดูที่รูทสาย5นะครับจาก3ไป5ก็คือดีดและสไลด์แล้วก็ดีดอีกทีนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็มาที่ power chord สายบนนะครับท่าไปเลยนะครับเพราะเราดรอปสายไว้ช่อง3ช่อง5ช่อง3ช่อง5ช่อง3ครับอันนี้ครับใหม่นะครับนะครับพอรอบ2ก็มากลับมาที่สาย5เหมือนเดิมช่อง3ไป5ครับแล้วก็มาสาย6นะครับที่3 5แล้วก็เป็นเพราะว่าคอร์ดดีครับกลับมาที่สาย5เล่นครึ่งเดียวก่อนนะครับจะเป็นนี้ครับอันนี้เราได้ครึ่งนึงแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูสโลว์ให้ดูแล้วก็คราวนี้กลับมาในชุดที่3ครับชุดที่3เนี่ยเล่นเหมือนชุดแรกเลยไม่มีอะไรมากครับเหมือนชุดแรกเลยมาคราวนี้ชุดที่4ครับตรงนี้จะยากนิดนึงจะมีการเล่นเลื่อนนิ้วซะเยอะนะครับก็คือเล่น power chord นะครับก็คือคอร์ด C สไลด์ไป D แล้วกลับมา C ครับอย่างนี้นะครับก็คือ3ไป5แล้วกลับมา3ครับแล้วก็มาที่ช่อง7นะครับทำ power chord คอร์ด F นะครับดีดแล้วก็สไลด์ไปช่อง5นะครับไม่ใช่ช่องที่7ช่องที่8นะครับช่องที่8สไลด์ไป5นะครับดีดและสไลด์ดูชุดที่4ใหม่นะครับนะครับอีกทีนะครับตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับเพราะว่ามันจะต้องเอาเล่นให้ตรงจังหวะนะครับคราวนี้ผมลองเล่นช้าๆทั้งดุ้นเลยให้ฟังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับช้ากว่านี้อีกสักรอบหนึ่งครับประมาณนี้ครับลองฝึกกันดูครับลิฟเท่ดีนะครับโอเคขอบคุณมากครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ